แม่เลี้ยงกับข้าวคำสุดท้ายการครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนามีชายค้าขายผู้หนึ่งอาศัยอยู่กับภรรยาและลูกชายชื่อคล้ำเขามักจะออกไปทำมาค้าขายกับพ่อค้าคนอื่นๆเสมอการไปของเขาก็ใช้เวลานานกว่าจะกลับในแต่ละครั้งบางครั้งไปเป็นเดือนบางครั้งไปเป็นแรมปีถึงจะกลับมาสักครั้งถึงแม้จะมีทรัพย์สินเงินทองอยู่บ้างแต่การขาดใครสักคนในครอบครัวมันทำให้ผู้เป็นภรรยาต้องแบกรับภาระเลี้ยงลูกตามลำพังในที่สุดข่าวร้ายก็มาเยือนภรรยาล้มป่วยและสิ้นใจก่อนสามีจะกลับมาถึงปล่อยให้ลูกชายต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวหลังจากภรรยาเสียชีวิตไปนานบ้านก็เงียบเหงาและขาดคนดูแลวันหนึ่งชายผู้นั้นจึงตัดสินใจแต่งงานใหม่หวังว่าจะมีคนช่วยดูแลบ้านและลูกหญิงที่เขาพามาเป็นภรรยาคนใหม่ดูภายนอกเป็นคนขยันพูดจานิ่มนวลใครๆก็คิดว่าคล้ำคงได้แม่ใหม่ที่ดีชายผู้นั้นยังคงออกไปค้าขายกับพ่อค้าคนอื่นๆครั้งนี้เขาลาลูกและภรรยาใหม่คงไปนานกว่าจะกลับเขาขอให้ภรรยาดูแลลูกและบ้านเสร็จภาระแล้วเขาจะรีบกลับมาจากนั้นไม่นานหลังย้ายเข้าบ้านความจริงก็เริ่มปรากฏแม่เลี้ยงไม่ชอบคล้ำเลยนางมองว่าเด็กคนนี้เป็นภาระกินข้าวก็เปลืองแถมยังทำให้นางต้องทำงานเพิ่มตั้งแต่วันนั้นคล้ำต้องตื่นก่อนฟ้าสางไปตักน้ำหาฟืนกวาดลานบ้านเลี้ยงไก่ส่วนอาหารแม่เลี้ยงมักตักให้เพียงข้าวก้นถ้วยกับน้ำแกงจืดๆหลายคืนเด็กน้อยต้องนอนทั้งที่ท้องร้องแต่เขาไม่เคยบ่นเพราะรู้ว่าพ่ออยู่ไกลคงไม่มีใครช่วยเขาได้คล้ำได้แต่ปลอบตัวเองว่าถ้าเราอดทนทำดีไว้สักวันคงมีคนเห็นและเขายังเชื่ออย่างนั้นแม้จะไม่รู้เลยว่าโชคชะตากำลังเตรียมบททดสอบที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมไว้ให้เขาเช้าวันหนึ่งลมหนาวพัดผ่านหมู่บ้านคล้ำตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเหมือนทุกวันเขาหาบน้ำจนไหล่แดงกวาดลานจนฝุ่นจับเต็มผมแล้วจึงได้กินข้าวเช้าแม่เลี้ยงตักให้เพียงข้าวก้นถ้วยกับปลายช้อนน้ำพริกพอกินไปได้ไม่กี่คำท้องก็ยังร้องโครกครากวันแล้ววันเล่าเขายังคงทำงานหนักกินไม่อิ่มนอนไม่เต็มมาวันหนึ่งคล้ำตั้งใจจะเก็บข้าวคำสุดท้ายไว้กินตอนสายเพื่อจะมีแรงทำงานต่อเขาห่อมันไว้ในใบตองเล็กๆและกระบอกน้ำไม้ไผ่ยัดใส่ย่ามแล้วก็เดินออกไปสายวันนั้นระหว่างที่คล้ำกำลังเก็บฟืนที่ริมป่าท้ายหมู่บ้านเขาเห็นชายชราคนหนึ่งนั่งพิงต้นไม้ตัวสั่นหน้าซีดและดูเหมือนจะหมดแรงชายชราพูดเสียงแผ่วพ่อหนูมีอะไรให้คนแก่รองท้อไหมเดินมา2 วันแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยคล้ำชะงักเขาล้วงย่ามออกมามีเพียงห่อใบตองนั้นข้าวคำสุดท้ายของเขาเองเด็กน้อยมองท้องตัวเองที่กำลังหิวแล้วมองชายชราที่แทบลุกไม่ไหวเขายืนมองครู่หนึ่งในที่สุดคล้ำก็ค่อยๆคลี่ใบตองยื่นข้าวให้ทั้งก้อนผมมีแค่นี้ครับลุงกินเถอะผมยังทนได้เขายื่นข้าวคำนั้นกับกระบอกน้ำให้ชายชรารับไปกินช้าๆด้วยน้ำตาคลอก่อนจะเงยหน้ามองคล้ำและพูดว่าเด็กน้อยเอ๋ยความเมตตาของเจ้าจะไม่เคยสูญเปล่าวันหนึ่งเมื่อเจ้าลำบากจะมีคนยื่นมือหาเจ้าเช่นกันคล้ำยิ้มเบาๆแม้ไม่เข้าใจนักเขาเพียงดีใจที่ชายชรามีแรงลุกขึ้นได้แต่เขาไม่รู้เลยว่าคำพูดนั้นกำลังจะเป็นจริงเร็วกว่าที่คิดไม่กี่วันหลังจากนั้นเสียงกระซิบกระซาบก็เริ่มดังไปทั่วตลาดมีคนป่วยไอไม่หยุดไข้สูงลุกไม่ขึ้นบางบ้านต้องจุดธูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางบ้านปิดประตูเงียบงันผู้เฒ่าผู้แก่เรียกมันว่าไข้ระบาดตอนแรกคล้ำก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมตื่นเช้าทำงานหนักกินน้อยและเงียบแต่แล้ววันหนึ่งขณะกลับจากนา
เขาเห็นบ้านหลังหนึ่งมีผ้าขาวแขวนหน้าประตูคนในหมู่บ้านยืนคุยกันน่าเครียดอย่าเข้าใกล้โรคกำลังลามได้ยินว่าหมอยาจากเมืองไกลกำลังเดินทางมาข่าวนี้ทำให้ทั้งหมู่บ้านหวาดกลัวร้านค้าปิดเร็วผู้คนไม่กล้าพูดคุยใกล้กันเหมือนแต่ก่อนที่บ้านของคล้ำเองแม่เลี้ยงเริ่มหวงของมากขึ้นกว่าเดิมนางเก็บข้าวสารใส่ไหล็อกฝาแน่นตักอาหารให้คล้ำน้อยลงไปอีกนางพูดด้วยเสียงหยาบกร้านช่วงนี้ของแพงใครไม่ทำงานก็ไม่ต้องกินมากคล้ำได้แต่ก้มหน้าแม้ท้องจะหิวจนมือสั่นคืนนั้นลมพัดแรงผิดปกติเสียงหมาเห่าหอนดังไกลๆและในความมืดคล้ำเริ่มรู้สึกหนาวสั่นแปลกๆเหมือนมีไข้กำลังคืบคลานเข้ามาโดยไม่รู้ตัวเรื่องร้ายกำลังใกล้เข้ามาเร็วกว่าที่เด็กจะเตรียมใจทันรุ่งเช้าคล้ำพยายามลุกจากเสื่อแต่โลกทั้งใบหมุนโคลงเคลงตัวเขาร้อนจัดหัวหนักเหมือนมีหินทับเหงื่อไหลทั้งที่ลมยังหนาวเขาพยายามฝืนลุกไปตักน้ำตามหน้าที่แต่เดินได้ไม่กี่ก้าวก็ซุดลงข้างโอ่งแม่เลี้ยงเห็นเข้าก็ตะโกนมาใส่อย่ามาแกล้งทำป่วยงานยังไม่เสร็จคล้ำพยายามบอกเสียงเบาผมหนาวครับผมเวียนหัวแต่นางเพียงสะบัดหน้าถ้าจะนอนก็นอนไปตรงเพิงหลังบ้านอย่าเอาเชื้อเข้าบ้านเด็กน้อยจึงถูกให้ไปนอนบนเสื่อเก่าๆใต้เพิงฟืนลมลอดทุกด้านวันนั้นไม่มีข้าวไม่มีน้ำแกงมีเพียงหม้อดินใส่น้ำเย็นวางไว้ทั้งวันทั้งคืนคล้ำนอนสั่นบางครั้งก็ละเมอเรียกพ่อบางครั้งก็คิดถึงข้าวคำสุดท้ายที่เคยให้ชายชราในหัวเขาแวบขึ้นมาเบาๆเขาพำพึมกับตัวเองว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยลุงคนนั้นก็ได้มีแรงเสียงหมู่บ้านเงียบผิดปกติไกลๆมีเสียงคนไอเสียงคนร้องไห้และในคืนที่ไข้ของคล้ำขึ้นสูงที่สุดมีเงาคนหนึ่งเดินเข้ามาหยุดตรงเพิงฝืนเงียบๆเสียงไม้เท้ากระทบดินตึกตึกตึกเสียงไม้เท้าดังใกล้เข้ามาคล้ำพยายามลืมตาทั้งที่ภาพพร่าใต้แสงจันทร์ซีดๆเขาเห็นชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ที่นอนเขาคือชายคนเดียวกับที่เขาเคยให้ข้าวคำสุดท้ายลุงคล้ำพึมพำแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเองชายชราย่อตัวลงแตะหน้าผากเด็กน้อยแล้วถอนหายใจเบาๆไข่แรงนักถ้ามาช้ากว่านี้คงแย่จากย่ามเก่าชายชราหยิบห่อยาสมุนไพรออกมาบดผสมกับน้ำในถ้วยดินกลิ่นหอมขมลอยขึ้นในอากาศเขาค่อยๆป้อนยาให้คล้ำทีละนิดแล้วใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวให้ทั้งคืนชายชราไม่ไปไหนคอยดูไข้คอยปลุกให้เด็กดื่มยาพอฟ้าเริ่มสางเหงื่อของคล้ำก็เริ่มออกทั่วตัวไข้ที่เคยร้อนจัดค่อยๆลดลงคล้ำลืมตาได้ชัดขึ้นเสียงก็เริ่มมีแรงลุงทำไมมาช่วยผมชายชรายิ้มอ่อนเพราะวันนั้นเจ้าเคยช่วยชีวิตข้าด้วยข้าวคำนั้นข้าเป็นหมอยาเดินทางตั้งใจมารักษาคนในหมู่บ้านนี้พอดีคล้ำนิ่งไปเขาไม่เคยคิดเลยว่าการให้เพียงมื้อเดียวจะพาคนที่ช่วยชีวิตเขากลับมาก่อนลุกออกไปชายชราพูดทิ้งท้ายว่าพักให้หายดีเถอะเด็กดีแต่โรคระบาดยังไม่จบอีกไม่นานคนทั้งหมู่บ้านจะต้องพึ่งยานี้และคำพูดนั้นกำลังจะเปลี่ยนชะตาของบ้านคล้ำไปตลอดกาลหลังจากได้ยาอาการของคล้ำก็ค่อยๆดีขึ้นทุกวันเขากลับมานั่งได้เดินได้แม้ยังอ่อนแรงอยู่บ้างหมอยาแวะมาดูอาการเสมอและเริ่มเดินรักษาคนทั้งหมู่บ้านหลายบ้านรอดชีวิตเพราะยาสมุนไพรของเขาแต่แล้วเช้าวันหนึ่งในบ้านคล้ำเองกลับเงียบผิดปกติไม่มีเสียงแม่เลี้ยงดุไม่มีเสียงสั่งงานคล้ำเดินเข้าไปดูในครัวก็เห็นนางนอนซมอยู่ข้างเตาหน้าซีดจัดหายใจแรงหม้อข้าวยังไม่ได้หุงไหข้าวสารที่เคยล็อกแน่นเปิดค้างไว้แม่เลี้ยงพยายามลืมตาเสียงแหบพร่า
ข้าต้องการน้ำคล้ำยืนมองนิ่งในหัวเขาแวบขึ้นมาหลายภาพวันที่ถูกห้ามกินวันที่ถูกไล่ไปนอนเพิงฟืนวันที่หิวจนร้องไห้เงียบๆเขามีเหตุผลมากพอที่จะเดินออกไปเฉยๆแต่แล้วคล้ำก็หันกลับไปตักน้ำใส่ถ้วยค่อยๆประคองแม่เลี้ยงให้ดื่มทั้งบอกว่าเดี๋ยวผมไปตามหมอยาให้ครับแม่เลี้ยงเหลือบมองเด็กที่ตนเคยรังแกเคยดุด่าน้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัวเสียงของคล้ำยังนุ่มเหมือนเดิมตอนผมป่วยก็มีคนช่วยผมตอนนี้ถึงตาผมช่วยคนอื่นแล้วและในตอนนั้นเองแม่เลี้ยงเพิ่งเข้าใจว่าความเมตตาคือสิ่งที่เธอไม่เคยมีให้ใครเลยคล้ำรีบวิ่งไปตามหมอยาที่กำลังรักษาคนอยู่ในหมู่บ้านชายชราฟังแล้วก็พยักหน้าหยิบยาสมุนไพรชุดหนึ่งใส่ย่ามแล้วเดินตามเด็กกลับมาเมื่อเห็นอาการของแม่เลี้ยงหมอยานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพูดเบาๆไข้ลึกแต่ยังทันถ้าได้ยาถูกเวลาเขาต้มสมุนไพรในหม้อดินกลิ่นขมลอยอบอวนทั่วบ้านเมื่อยาสุกเขายกถ้วยให้คล้ำเจ้าป้อนเองเถอะคล้ำประคองแม่เลี้ยงช้าๆค่อยๆป้อนยาให้ทีละจิบแม้นางจะไอจะสั่นแต่เขาก็ไม่เร่งไม่บ่นน้ำตาของแม่เลี้ยงไหลลงข้างแก้มทำไมเจ้าถึงยังดีกับข้าทั้งที่ข้าไม่เคยดีกับเจ้าคล้ำเงียบไปนิดก่อนตอบตรงๆพ่อเคยสอนความเมตตาต้องมาก่อนถ้าผมไม่ช่วยผมก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ไร้จิตใจทั้งหลายแหลกคำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักทุบลงกลางใจของแม่เลี้ยงนางร้องไห้ออกมาเป็นครั้งแรกไม่ใช่เพราะไข้แต่เพราะความละอายเด็กยังรู้ถึงความเมตตาแต่ตนเองเป็นถึงแม่แต่กลับไม่รู้ถึงความเป็นมนุษย์เลยทั้งคืนคล้ำกับหมอยาช่วยกันดูแลเช็ดตัวเปลี่ยนน้ำคอยดูไฟไม่ให้ดับจนกระทั่งใกล้รุ่งเหงื่อของแม่เลี้ยงก็เริ่มออกทั่วตัวเหมือนวันที่คล้ำหายไข้หมอยายิ้มบางๆนางรอดแล้วคล้ำถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอกส่วนแม่เลี้ยงได้แต่มองเด็กตรงหน้าด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเช้าวันนั้นแสงอาทิตย์ส่องเข้าบ้านเป็นครั้งแรกในหลายวันและดูเหมือนชีวิตของบ้านหลังนี้กำลังจะเริ่มต้นใหม่หลายวันผ่านไปแม่เลี้ยงหายดีจนลุกเดินได้เช้าวันหนึ่งคล้ำตื่นขึ้นตามปกติเตรียมจะรีบไปตักน้ำเหมือนทุกวันแต่พอเดินเข้าครัวเขาก็ชะงักบนโต๊ะไม้เก่าๆมีกับข้าววางอยู่ข้าวสวยร้อนๆเต็มถ้วยกับแกงหอมกรุ่นและไข่ต้ม1 ฟองแม่เลี้ยงยืนอยู่ข้างเตาสีหน้ายังอ่อนแรงแต่สายตานุ่มลงมากมากินก่อนเดี๋ยวค่อยทำงานคล้ำแทบไม่แน่ใจว่าตัวเองฟังผิดไหมแม่เลี้ยงก้มหน้าก่อนพูดช้าๆที่ผ่านมาข้าทำไม่ดีกับเจ้ามามากแต่วันที่ข้าล้มคนที่ประคองข้ากลับเป็นเจ้านางยกถ้วยข้าวมาใส่มือเด็กพร้อมพูดออกมาว่าในบ้านนี้จะไม่มีใครได้ข้าวก้นถ้วยอีกต่อไปคล้ำรับถ้วยด้วยมือสั่นๆนี่คือครั้งแรกในรอบนานแค่ไหนก็ไม่รู้ที่เขาได้ข้าวเต็มถ้วยไม่นานหลังจากนั้นพ่อของคล้ำก็กลับมาพร้อมเงินทองจำนวนหนึ่งและก็ได้รู้เรื่องทั้งหมดครอบครัวของเขาค่อยๆกลับมาอบอุ่นขึ้นส่วนหมอยาก่อนออกจากหมู่บ้านเขาเพียงยิ้มบางๆแล้วบอกคล้ำว่าจำไว้นะเด็กดีข้าวคำเดียวที่ให้ด้วยใจบางทีมันสามารถเลี้ยงชีวิตคนได้ทั้งหมู่บ้านจากนั้นเขาก็เดินจากไปตามถนนดินเหมือนไม่เคยต้องการสิ่งตอบแทนใดๆตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่มีขอทานหรือคนเดินทางผ่านหมู่บ้านบ้านของคล้ำจะเป็นบ้านแรกที่จุดไฟต้อนรับเพราะทุกคนในบ้านรู้แล้วว่าความเมตตาอาจเริ่มจากข้าวคำสุดท้ายแต่ผลของมันอยู่ได้ทั้งชีวิต